สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.6 แมกนิจูดนอกชายฝั่งเกาะมินดาเนาทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ในช่วงเช้าวันนี้โดยศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ลึกเพียง 10 กิโลเมตรใต้ผิวดินหลังเกิดเหตุระบบเตือนภัยสึนามิของสหรัฐอเมริกาได้ออกประกาศเตือนภัยระบุว่าอาจจะมีคลื่นยักษ์สึนามิพัดเข้าชายฝั่งในรัศมีประมาณ 300 กิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวหน่วยงานท้องถิ่นได้แจ้งเตือนประชาชนให้อพยพขึ้นที่สูงและเฝ้าระวังความเสียหายทั้งจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิพร้อมทั้งเตือนให้หลีกเลี่ยงชายฝั่งและพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่มีกิจกรรมภูเขาไฟและรอยเลื่อนแผ่นเปลือกโลกสูงทำให้มีความเสี่ยงต่อ aftershock และคลื่นยักษ์ซ้ำเจ้าที่ได้สั่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดTago! Lord, tama na Lord! Lord! Tama na Lord! Please. Laksin. Tama lang, mga bato na gagmaiting, ayaw lang siya lihuga. Open lang ka na sa buhok, good niya. Karun yun, just time. Uli, nakatawag na sir? 911. 911. Bilog. Guys, linog Lord, tabang Lord, tabang Lord, tabang Lord, gusto ko linog Lord, Ginoo, tabang Lord, kami pamilya Lord, maloy ka sa mua Lord, maloy ka sa mua Lord, pag-bless mo Lord, salamat kayo, ipaundang ni mo Lord, tamang naog, Lord, sug kayo Lord, salamat kay Lord. Lino guys, di sa Davao guys. Dagkong lino guys. Dagkong lino di sa Davao.